วัสดีค่ะเด็กๆทุกคนนะคะ ตอนนี้แม่ก็ถึงที่กรุงเทพแล้วนะคะอย่างที่แม่บอกนะว่าวันนี้วันเสาร์ที่12 สิงหานะคะแม่จะพาทุกๆคนไปเที่ยวที่สำเพ็งนะเราจะไปดูสกูชี่กันว่ามีอะไรบ้างนะคะวันนี้นะคะแม่มาพักอยู่ที่โรงแรมฟินพาเลทนะคะอยู่แถวโบเบ้เนาะตอนแรกว่าจะพักใกล้ๆสำเพ็งแต่ว่าจองไม่ทันนะคะก็เลยได้มาตรงนี้ก่อนนะก็ไม่ไกลมากแต่ว่าเวลาไปเดี๋ยวแม่จะพานั่งรถตุ๊กๆไปนะคะก็เดี๋ยวจะเดินไปดูมันจะมีช่วง2 ช่วงคือช่วงกลางวันแบบนี้นะคะเขาจะปิดก่อน4 โมงเย็นตอนนี้ก็บ่าย 2 กว่าๆนะแล้วก็อีกครั้งหนึ่งก็คือจะเป็นช่วงกลางคืนนะคะเดี๋ยวแม่จะพาไปดูทั้ง2 ช่วงเลยนะคะใครที่อยู่ต่างจังหวัดเหมือนแม่จะได้แบบมีไกด์นำทางแบบว่าดูว่าสำเพ็งมันมีอะไรบ้างเดินทางยังไงนะคะแล้วเดี๋ยวว่างๆก็จะได้มาเที่ยวกันเนาะนะคะเดี๋ยวจะตามแม่ไปเลยเดี๋ยวให้ดูในห้องก่อนว่าห้องที่ฟินพาเลทเป็นยังไงนะคะห้องกว้างมากเลยนะน่าอยู่มากเลยนะคะเดี๋ยวชมเลยสวัสดีครับวันนี้น้องขุนพลมาด้วยขุนพลรองเท้าที่ทัวร์นะคะอันนี้เข้ามานะคะอยู่ชั้นที่22ตู้เย็นซิงค์น้ำโอเคตัดแล้วก็เป็นอันนี้เป็นโซนรับแขกนะลูกเป็นเรียกว่าอะไรนะ living room นะคะโต๊ะกินข้าวที่นั่งเล่นนะคะแล้วก็มีทีวีตรงนี้เนาะข้างนอกเป็นวิวกรุงเทพนะคะเข้าไปดูในห้องนอนหน่อยใหญ่มากได้แล้วมาในห้องนอนนะคะอันนี้มันจะแบ่งเป็นห้องนอนแล้วก็ห้องนั่งเล่นเนาะแล้วก็มาที่ตรงนี้เป็นห้องนอนนะคะอันนี้ก็จะเป็นวิวกำลังก่อสร้างห้องนอนมีเตียงใหญ่1 เตียงนะคะอันนี้เป็นห้องน้ำนะคะอันนี้ก็เป็นที่พักของโรงแรมฟินพาเลทนะคะแล้วเดี๋ยวแม่พักแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวแม่จะนั่งรถตุ๊กๆไปเที่ยวสำเพ็งกันนะเราติดตามชมนะคะบ๊ายบายที่รักด้านหน้าของฟินพาเลทนะคะก็จะเป็นติดกับตึกโบเบ้นะคะโบเบ้ทาวเวอร์เนาะตรงข้ามก็จะเป็นธนาคารแล้วก็ที่ขายของ ตอนนี้เราก็อยู่ที่แยกราชวงศ์นะคะตรงที่มีลูกศรชี้ไปเนาะตรงราชวงศ์นะคะถ้าเบอร์นิดนึงนะก็คือจะเป็นสำเพ็งที่มีของขายเยอะๆเนาะนะคะถ้าเกิดเดี๋ยวไปทางซ้ายแต่ว่าวันนี้แม่จะพาไปที่ร้านลุงกับป้าก่อนนะคะเราก็จะมาทางเส้นถนนเยาวราชเนาะจะอยู่ในสำเพ็งฝั่งวัดโลกานุเคราะห์นะคะนี่เดี๋ยวเราจะเข้าไปตรงช่องนี้เลยตรงที่เป็นป้ายบ้านช่างทองนะคะเดี๋ยวพาไปเลยนะตอนแรกแม่ว่าจะเข้าตรงช่องตรงตอกบ้านช่างทองใช่ไหมคะแต่ว่าเปลี่ยนใจละมาเข้าตรงนี้ดีกว่าตรงร้านขายของเล่นผมนะคะตึกสีเหลืองเลยเนาะเพราะว่ามันจะมีของเล่นนะคะอยู่ในซอยนี้นะเดี๋ยวจะไปดูของเล่นให้น้องทุกคนด้วยนี่ก็ข้ามถนนมาตรงทางเข้าข้างคลองเล่นหงส์แล้วนะคะเราก็จะเข้าไปที่สำเพ็งนะแต่ว่าตอนนี้เริ่มจะเก็บกันแล้วเพราะว่ามันใกล้จะ4 โมงเย็นแล้วนะคะร้านนี้ก็มีสกูชี่เหมือนกันนะคะแต่ว่ายังไม่เข้าเนาะมันเน้นของเล่นนะคะคนเยอะมากๆเลยขนาดเขาใกล้จะปิดแล้วนะของทิ้งก็มีเทียบเลยตอนนี้เราถึงหน้าร้านลุงกับป้าแล้วนะคะอยู่ตรงร้านบูมคอลเลกชันเนาะนี่เลยเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะคะ
ตรงนี้คือซอยวัดโลกานุเคราะห์นะคะ ที่ร้านลุงกับป้าอยู่ด้านในเนาะแต่ว่าวันนี้แม่ไม่ได้เพราะว่ามันมีแต่สกุชชี่ที่ร้านเรามีแล้วนะคะ อยากได้แบบใหม่ๆเนาะข้างในก็จะมีร้านสกุชชี่ร้านใหญ่สุดก็จะเป็นลุงกับป้าแล้วก็เป็นพวกรถเข็นนะคะ พอเดินมาด้านหน้าก็จะเป็นแบบของเล่นของกินกิฟต์ช็อปของกระจุกกระจิกนะคะนี่อยากได้พวงกุญแจแบบมีไฟอ่ะไม่รู้ว่าจะไปซื้อที่ไหนนะอันนี้ก็มีสกุชชี่เหมือนกันนะคะแบบมีแพ็กเกจนะแต่ว่าน่าจะต้องซื้อแบบเยอะๆถึงจะได้ราคาสูงก็เป็นพวงกุญแจอยากได้แบบเอาไว้ไปแถมให้น้องๆอะค่ะเดี๋ยวเราจะไปเข้าอีกซอยหนึ่งแล้วกันเดี๋ยวจะไปดูร้านสกุชชี่ฝั่งตรงข้ามซอยวัดโลกานุเคราะห์นะคะก่อนที่จะถึงซอยที่มีร้านอะไรนะร้านอะไรนะเดี๋ยวนึกไม่ออกโอเคตอนนี้เราข้ามถนนมาแล้วนะคะจากซอยตรงข้ามวัดโลกานุเคราะห์เมื่อกี้เนาะก็จะเป็นซอยธนาคารธนชาตินะคะข้างในเดี๋ยวจะไปดูร้านสกุชชี่กันนะข้างในก็จะเป็นอีกซอยหนึงนะคะอันนี้ก็จะมีเจอร้านสกุชชี่แล้วมีทั้งมินิมีกล้วยลองดูส่วนใหญ่ก็จะมีเหมือนที่แม่มีที่ร้านแล้วนะคะอันไหนมีแล้วจะยังไม่เอาไปเนาะมีแบบแพ็กเกจด้วยนี่เป็นร้านซอยเล็กอันนี้จะเข้าซอยวานิดนึงจะไปร้านชวาเนาะแล้วก็มีร้านขายสกุชชี่เต็มเลยนะคะในซอยนี้นะร้านชวาเราจะเข้าไปดีไหมเข้าซอยวานิดหนึ่งมาเจอร้านสกุชชี่แล้วนะคะเมื่อกี้แม่ไม่ได้เข้าร้านชวานะเพราะว่าเกรงใจเขานะคะเพราะว่ารู้ว่าเข้าไปแล้วคงจะไม่ได้ซื้อเพราะว่าของเขาเป็นของแพงแล้วก็ราคาจะค่อนข้างสูงนะคะมันเยอะมากเลยเดี๋ยวจะขอเลือกก่อนนะคะเนี่ยบางร้านจะไม่ให้ถ่ายวิดีโอนะคะอาจจะมีอีกได้แค่นิดหน่อยอันนี้ก็เป็นแบบแพ็กเกจนะคะตอนนี้แม่ไปไม่ไหวแล้วเพราะว่าคนเยอะมากแล้วก็รถเยอะมากเลยเดี๋ยวจะกลับแล้วนะคะแล้วเดี๋ยวตอนกลางคืนจะมาดูอีกทีนึงเนาะโอเคเดี๋ยวเราจะกลับไปดูสกุชชี่กันว่าวันนี้ได้อะไรมาบ้างนะคะถึงปิ้นพาเลทแล้วอันนี้คือของที่เราได้มาจากสังเกตช่วงบ่ายนะคะไม่เยอะเท่าไหร่เพราะว่าเขาจะปิดร้านแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าได้อะไรมาขายบ้างนะ